สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมมาทำคลิปประนามไอ้พวกมนุษย์ขี้เหอะขี้อยากนะมนุษย์ขี้เหอะขี้อยากเป็นยังไงล่ะไอ้มนุษย์พวกเนี้ยเวลามันอยากได้แมวหรือว่าอยากได้หมาสวยๆน่ารักน่ารักเนี่ยมันก็จะไปหาซื้อมาแล้วเวลามันเลิกรักเขาแล้วเนี่ยมันไม่รักเขาแล้วด้วยเนื่องด้วยเหตุผลต่างๆว่ามันแก่ว่ามันโตมามันไม่สวยมันเป็นภาระไอ้มนุษย์พวกเนี้ยมันจะเอาเขาไปปล่อยเอาเขาไปปล่อยวัดไปโยนข้างถนนให้เป็นภาระของพระพวกเนนให้เป็นภาระต่อสังคมวันนี้มาขอด่านิดนึงนะกูไม่ใช่คนดีแต่กูไม่เคยโยนภาระให้สังคมไม่เคยเป็นคนขวางโลกแล้วไอ้พวกนี้มันมีอีกอย่างนะมันจะชอบขวางโลกเวลาพวกจิตอาสาทั้งหลายเขามาโพสต์ขอความช่วยเหลือขอเงินบริจาคไอ้มนุษย์พวกนี้มันก็จะไปเกียนไปด่าเขาว่ามันจริงหรือเปล่ามันมิจฉาชีพหรือเปล่ามันมีบ้างมิจฉาชีพอะแต่คนที่ทำจริงๆเขาก็มีคนกลุ่มนี้กลุ่มจิตอาสาพวกนี้ผมขอยกมือไหว้งามๆนะครับว่าคนกลุ่มนี้เขาทำกันจริงแล้วเขามีจิตอาสาจริงๆคือบางครั้งมึงไม่ทำเนี่ยมึงก็ไม่ต้องไปเกียนใส่เขาไม่ต้องไปหาข้ออ้างต่างๆนานาให้คนอื่นเขาไม่ทำบุญนะครับเพราะผมก็ติดตามหลายๆเพจเขาทำกันจริงๆนะมึงไม่รู้มึงก็เงียบๆไปนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยไอ้มนุษย์พันเนี้ยนะผมคิดว่าจิตใจมันแย่มากผมว่าไอ้หมาที่เลื้อนข้างถนนเนี่ยจิตใจแม่งสูงกว่าไอ้มนุษย์พันนี้อีกนะผมแช่งเลยนะว่าชาติหน้าเนี่ยแม่งให้เกิดมาเป็นหมาข้างถนนไม่เอาดีกว่าผมแช่งให้แม่งเป็นหนอนใช้ขี้อ่ะเคยเห็นมั้ยหรือว่าคนอื่นอยากแช่งใต้คลิปได้เลยนะครับไอ้มนุษย์พันนี้มันต้องโดนหนักๆสุดท้ายนี้ก็ผมขอชื่นชมพวกพี่ๆจิตอาสานะครับขอให้พี่มีกำลังใจทำในสิ่งที่พี่ทำต่อไปนะครับเพราะถ้าขาดพวกพี่เนี่ยผมคิดว่าหมาแมวจรจัดทั้งหลายเนี่ยสงสัยจะแย่นะครับเพราะคนอย่างพี่มันมีค่อนข้างน้อยไม่ต้องไปสนใจกับคำประณามหรือว่าคำพูดคนอื่นนะครับพี่ตั้งใจทำในสิ่งที่พี่ทำเนี่ยผมคิดว่าถูกที่สุดแล้วผมน้อยใจตัวเองนะว่าผมเป็นคนจนถ้าผมมีเงินสักนิดนะผมคงช่วยอะไรพวกพี่ได้เยอะกว่านี้โอเคครับสุดท้ายนี้ผมขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงพวกจิตอาสาทั้งหลายผมไม่เอ่ยนามนะผมคิดว่ามันก็มีพอสมควรผมขอไม่เอ่ยนามแล้วกันกล่าวรวมๆเลยแล้วกันผมขอให้พวกพี่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็สุขภาพแข็งแรงคิดอะไรได้สิ่งนั้นส่วนไอ้พวกที่มนุษย์ขี้เหอะขี้อยากเนี่ยผมแจ้งให้เป็นหนอนใช้ขี้ชาติหน้าโอเคนะครับฉะนั้นคนที่คิดจะเอาแมวเอาหมาไปปล่อยเป็นภาระสังคมเนี่ยเลิกคิดสนามไม่งั้นแม่งเป็นหนอนใช้ขี้โอเคครับวันนี้ผมขอฝากไว้ตอนนี้ครับสวัสดีครับ